อาชีพสับปะเหร่อนั้นเป็นอาชีพที่อยู่กับความตายมาตลอดชีวิตได้เห็นคนตายมามากมายในบางครั้งก็เจอเรื่องแปลกๆบ้างแต่เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ในคืนหนึ่งหนุ่มชื่อเด่นเขากำลังทำหน้าที่เผาศพในป่าช้าแห่งหนึ่งคืนนั้นเขาได้รับงานเผาศพชายคนหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเด่นทำงานด้วยความชำนาญจนกระทั่งถึงเวลาเก็บกระดูกเขาจึงเข้าไปในห้องเก็บกระดูกเพื่อนำกระดูกของชายคนนั้นออกมาในขณะที่เด่นกำลังเก็บกระดูกอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากด้านนอกเขาหันไปมองเขาก็เห็นเงาดำๆยืนอยู่ตรงหน้าเด่นตกใจจนตัวแข็งทื่อพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อเพ่งมองให้ชัดขึ้นแต่แล้วเงาดำค่อยๆเผยให้เห็นร่างของชายคนหนึ่งเขาสวมชุดดำเปื้อนเลือดใบหน้าของเขาดูน่ากลัวและน่าเกลียดเด่นตกใจจนพูดไม่ออกอย่ากลัวชายคนนั้นเอ่ยขึ้นฉันคือวิญญาณของชายคนที่ตายเด่นค่อยๆรวบรวมความกล้าและถามคุณมาที่นี่ทำไมฉันมาหาคุณฉันมีเรื่องจะบอกคุณเรื่องอะไรเด่นถามกลับฉันตายไม่เป็นสุขเลยฉันถูกฆ่าตายเด่นถามกลับไปใครฆ่าคุณชายคนนั้นตอบว่าภรรยาของฉันเองเด่นถามต่อแล้วคุณมาหาฉันทำไมฉันอยากให้คุณช่วยฉันต้องการให้คุณช่วยตามหาฆาตกรเด่นก็พยักหน้ารับฉันจะช่วยคุณชายคนนั้นขอบคุณเด่นและหายวับไปกับตาหลังจากนั้นเด่นเก็บกระดูกของชายคนนั้นแล้วออกจากห้องเก็บกระดูกเขาขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกแปลกๆเขารู้สึกกลัวและกังวลเขาไม่รู้ว่าเขาจะตามหาฆาตกรได้หรือไม่ในรุ่งเช้าวันถัดไปเด่นตัดสินใจไปหาภรรยาของชายคนนั้นเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังภรรยาของชายคนนั้นปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าสามีของเธออ้างว่าเธอรักสามีของเธอมากและเธอไม่มีเหตุผลอะไรที่จะฆ่าเขาเด่นไม่เชื่อคำพูดของภรรยาของชายคนนั้นเขาเริ่มสืบสวนเรื่องนี้ต่อเขาไปหาเพื่อนของชายคนนั้นและถามเกี่ยวกับภรรยาของเขาเพื่อนของชายคนนั้นเล่าให้เด่นฟังว่าภรรยาของชายคนนั้นเป็นคนขี้หึงมากและเธอมักจะทะเลาะกับสามีของเธอบ่อยๆเด่นเริ่มสงสัยว่าภรรยาของชายคนนั้นอาจจะพูดโกหกเขาตัดสินใจไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเขาก็แอบไปค้นห้องของภรรยาของชายคนนั้นเขาพบมีดเปื้อนเลือดอยู่ในลิ้นชักเด่นจึงนำมีดไปให้ตำรวจตรวจสอบมีดและพบว่ามีดนั้นเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าชายคนนั้นจริงๆและแล้วภรรยาของชายคนนั้นถูกจับและถูกดำเนินคดีเธอถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเด่นรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดฆาตกรก็ถูกจับเขารู้สึกสงสารชายคนนั้นที่ต้องตายอย่างไร้ความยุติธรรมแต่เขาก็ยังรู้สึกกลัวอยู่เขากลัวว่าเขาจะเจอผีของชายคนนั้นอีกคืนหนึ่งเด่นกำลังนอนหลับอยู่
เขาฝันเห็นผีของชายคนนั้น ผีของชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขามองเด่นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดีใจ ขอบคุณที่ตามหาฆาตกรให้ฉัน ผีของชายคนนั้นพูด ฉันจะตอบแทนคุณ ทันใดนั้น ผีของชายคนนั้นยื่นมือมาจับมือของเด่น เด่นรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งตัว เขาพยายามดิ้นรนให้หลุดจากมือของผี แต่ก็ไม่สำเร็จ ผีของชายคนนั้นลากเด่นเข้าไปในป่าช้า เด่นพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขา ผีของชายคนนั้นพาเด่นมายังที่เผาศพของเขา เขายืนอยู่หน้าที่เผาศพและพูดว่า นี่คือที่ที่ฉันจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุข ผีชายคนนั้นเดินเข้าไปและหายวับไปกับตา เด่นพยายามจะตามเข้าไป แต่เขาก็ถูกผีของชายคนนั้นผลักออก เด่นล้มลงข้างหน้าและหมดสติไป และแล้วเมื่อเด่นตื่นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นหน้าที่เผาของชายคนนั้น เขารู้สึกโล่งใจที่ยังไม่ตาย แต่เขาก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ เขากลัวว่าเขาจะเจอผีของชายคนนั้นอีก เด่นตัดสินใจที่จะออกจากป่าช้า และไม่เคยกลับมาอีกเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ